อนนี้116แล้ว117แล้วนะครับนี่118โอ้โหดูข้างนอกอาจจะเป็นรถคุณปู่จริงๆนะแต่ว่าแม่งแรงโย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่องวิดันคันตีนนี่นะฮะนี่มาในสภาพกำลังขับรถไปหาอาจารย์นะครับที่อู่นะอาจารย์บอกว่าวันนี้มีรถใหม่นะเสร็จแล้วนะครับเป็นรถคลาสสิกนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัว Volvo 164นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นรถผลิตตั้งแต่ปี1968อ่ะออกขาย1969นี่ก่อนเกิดอีกนะก่อนผมเกิดถ้าใครไปดูหน้าตานะเขาบอกว่ามันถอดแบบจากไอ้รุ่น PV 60นะครับหน้าเหมือนพอร์ชเหมือนโรลส์รอยซ์ดูมีความคลาสสิกนะเอาเป็นว่าไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปดูของจริงกันเลยดีกว่าถึงแล้วโอ้โหนี่ฮะโคตรสวยนะฮะ Volvo 164นะครับดูซะก่อนนะครับนี่ใส่ทรงใส่ฟิล์มนะครับไม่ธรรมดานะเก๋าซะด้วยนะครับแล้วอาจารย์อยู่ไหนวะเอาจารย์สวัสดีครับอ๋อครับผมสวัสดีครับอาจารย์กำลังเช็ครถอยู่เลยนะฮะพร้อมออกซิ่งนะครับนี่ดีใจมากนะครับที่อาจารย์ชวนมาดูรถบอกว่าคันนี้เสร็จแล้วอยากให้มาลองก่อนจะไปส่งมอบให้ลูกค้าอันนี้คือใกล้ส่งมอบลูกค้าแล้วใช่ครับโอ้โหนี่แบตเตอรี่จัดเต็มมากเลยครับอาจารย์ไอ้คันนี้นะครับของเดิมเนี่ยเครื่องยนต์6สูบ 3,000 ซีซีผมแอบไปหาข้อมูลมา แล้วทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยพอมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์ต้องมาทดเชยทำงานแทนเครื่อง 3,000 ใช่ครับอันนี้เป็นมอเตอร์ขนาดเท่าไหร่ครับอาจารย์ตัวนี้เราใช้มอเตอร์ขนาดกำลังแบบ30พีค60 30พีค60ครับถ้าเทียบเป็นแรงม้าประมาณเท่าไหร่อาจารย์เกือบร้อยแรงม้าเกือบ100แรงม้าแล้วไอ้ตัวนี้ครับอาจารย์ความยากมันอยู่ตรงไหนครับคันนี้เดิมทีเขายังมีเกียร์ใช่ไหมฮะแต่แล้วความยากก็ถือว่าเกียร์ของเขาพังเนี่ยก็คือเอาชุดเกียร์ออกไปแล้วก็เราก็ต้องคำนวณมอเตอร์ให้แรงบิดมันเพียงพอต่อการที่จะขับเคลื่อนรถขนาดน้ำหนัก2 ตันกว่าเนี่ยให้มันไปข้างหน้าได้พอมันลอยตัวปุ๊บทีนี้มันก็จะเบาแล้วเหมือนกับเข้าเกียร์5ตลอดแล้วคืออย่างนี้นะครับคือถ้าคนไม่เข้าใจนะปกติวิธีที่อาจารย์เขาโมดิฟายไอ้คันรถจากน้ำมันมาเป็นไฟฟ้าเนี่ยอาจารย์ก็จะเอาเครื่องยนต์ออกแล้วก็เอามอเตอร์เนี่ยต่อเข้ากับชุดเกียร์เดิมก็คือไปทดนะเอามอเตอร์ก็คือแทนที่จะแรงส่งจากเครื่องยนต์ออกมาเนี่ยแทนที่จะไปขับเอาไปผ่านชุดเกียร์ก่อนต้องทดก่อนแต่อันนี้พอมันไม่มีเกียร์ปุ๊บมันจะต้องมีการทดมันจะต้องมีอะไรไม่จานเพราะรถกว่ามันจะออกตัวได้น้ำหนักมันเยอะถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยมันจะได้ทอร์กช่วงที่รอบปลายประมาณ 2-3 พันรอบขึ้นไปแต่ว่ามอเตอร์เนี่ยมันมีทอร์กตั้งแต่0 รอบดังนั้นเราจึงไม่ต้องใช้เกียร์มันก็ออกตัวได้มันก็จะวิ่งพอมันลอยตัวปุ๊บทีนี้มันก็จะไปเบาแล้วทีเนี้ยมันก็จะไม่มีโหลดไม่มีอะไรแล้วก็จะไปแบบเบาๆกินไฟน้อยๆใช้กำลังไม่มากแล้วอย่างนี้มอเตอร์มันต้องใช้ใหญ่กว่าปกติไหมถ้าแทนที่ว่าของเดิมมันเครื่อง 3,000 อาจจะใช้ขนาดเท่านี้ก็พอแต่พอมันไม่มีชุดเกียร์ทดเวลาวิ่งรอบสูงเนี่ยตัวให้กำลังมันต้องให้มากกว่าปกติถูกต้องฮะมอเตอร์จะต้องโตกว่าปกติจะต้องให้กิโลวัตต์สูงกว่าปกติอันนี้นี่เป็นระบบขับหน้าหรือขับหลังครับอาจารย์ระบบขับหลังฮะเดี๋ยวขอไปดูด้านข้างเลยครับอาจารย์ได้ครับยินดีครับโอ้ถ้าอยากจะดูว่าขับหน้าขับหลังนี่ฮะข้างล่างมีเพลาจริงด้วยจะไปดูจำลองไหมไปดูตัวจำลองไหมล่ะตัวจำลองตัวที่ว่ามันเราสามารถที่จะอธิบายได้ลักษณะการทำงานของเขาก็ตรงนี้จะเป็นเฟืองท้ายนะฮะเฟืองท้ายแล้วตรงนี้ก็อันนี้ก็คือเฟืองท้ายที่ใช้ขับส่งกำลังสำหรับรถทั่วไปที่ขับหลังเครื่องหน้านะฮะจะเป็นลักษณะนี้มันจะมีเพลาส่งกำลังจะมาตรงนี้ใช่มันจะมีเพลาส่งกำลังเข้ามาแล้วตัวนี้ก็คือมอเตอร์คือเพลาเนี่ยมันมาจากเครื่องยนต์ถูกไหมฮะพอมันไม่มีเครื่องยนต์ปั๊บเนี่ยที่เราก็ใช้มอเตอร์ฉุดเฟืองท้ายให้ทำงานเลยตรงนั้นก็คือที่เดิมเครื่องยนต์มันอยู่ข้างหน้าใช่ครับมันก็เลยต้องอาศัยเพลาเดิมครับผมแต่ถ้าจะไม่มีเพลาเนี่ยจริงๆก็คือต่อชนอย่างนี้ก็ได้ใช่ก็คือเพลากลางเนี่ยมันก็จะไปชนกับมอเตอร์ข้างหน้าแต่ว่าอันนี้เป็นมอเตอร์อยู่ข้างหลังแต่ว่าสำหรับ Volvo เนี่ยมอเตอร์อยู่ข้างหน้ามันก็จะมีเพลากลางวิ่งไปข้างหน้าเครื่องมันก็จะมีอัตราทดในเนี้ยเช่นสมมติว่าเครื่องยนต์หมุนมา10 รอบล้อเนี่ยจะหมุนแค่1 รอบก็คือได้กำลังเยอะหน่อยใช่ครับก็คือทดกำลังโดยใช้ชุดเกียร์ทดอยู่ข้างในนี้สรุปแล้วก็คือมันจะผ่านการทด2 ชั้นคือ1ชั้นที่1คือเกียร์ชั้นที่2คือเฟืองท้ายโอเคนะครับผมว่าคนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับอาจารย์เพราะว่ามันอยู่ด้านในมันดูลำบากอันนี้เห็นอย่างนี้ชัดๆไปเลยครับเราไปรถกันต่อครับอาจารย์ไปเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่ของคันนี้กันบ้างนะครับอาจารย์เจ้าตัวนี้นะฮะมันใช้แบตเตอรี่
กี่ลูกนะครับทั้งหมดกี่กิโลวัตต์นะอยากรู้ คันนี้แบตเตอรี่ใช้ทั้งหมด 13 ลูกครับ ลูกละ 6.87 นี่ กิโลวัตต์ มัน อาว มีเขียนอยู่เลยนะ ลูกละ 6.87 กิโลวัตต์อาวนะครับ ถ้าคำนวณออกมาก็คือคูณด้วย 13แล้วแบตเตอรี่ทั้งหมดเอามาต่ออนุกรมกันนะ ก็จะอยู่ประมาณ 89 กว่านะครับโอ้โหอยากรู้รายละเอียดอุปกรณ์หน่อยนะอาจารย์เอาแบบคร่าวๆนะครับ ครับ ไอ้ตัวนี้มันคืออะไรอาจารย์ ไอ้ตัวนี้คือ DC to DC ก็จะทำหน้าที่แปลงไฟ High Volt ลงมาเป็น Low Volt ก็คือเอาไฟแบตเตอรี่ที่มันทั้งหมดเนี่ย ครับ อันนี้ทั้งหมดกี่โวลต์นะอาจารย์ถ้าตัว 384 โวลต์ 384 โวลต์เหลือเป็น 12 โวลต์ ถูกต้องครับ ก็คือใช้ไฟในระบบรถไอ้ตัวเนี้ยล่ะอาจารย์ไอ้ที่ห้ามแตะ ตัวนี้แตะได้ไม่เป็นไร อ๋อแตะได้ อ๋อ แต่มันเป็นไฟแรงสูง อ๋อเป็นไฟแรงสูงอันนี้คืออะไรครับอาจารย์ ตัวนี้เป็นคอนโทรลเลอร์ฮะ คอนโทรลเลอร์ ครับจะทำหน้าที่คอนโทรลมอเตอร์ให้มันทำงานตามที่เราต้องการ ครับก็คือเหยียบสั่งเร็วยก ถูกต้ แพ อง นเดิลก็คือเป็นคันเร่งไฟฟ้า ครับผม อันนี้คือโซลินอยด์ใช่ไหมฮะไอ้ ครับ ตัว ตัวเราทำได้ตัดไฟ ตัดไฟนะครับแล้วตัวนี้ล่ะอาจารย์ ตัวนี้เป็นเป็น VCU เป็นสมอง VCU เป็นสมอง สมองสั่งพวกนี้ทำงานคู่กัน มันจะคุยกัน ก็คือรถมันจะมีเซ็นเซอร์เนาะ ครับ ก็คือว่าเอ้ยทำรอบถึงความเร็วถึงหรือยัง ถ้าถึงแล้วก็ไม่ต้องใส่ไฟฟ้าเพิ่ม แต่ถ้ายังไม่ถึงมันก็จะสั่งให้คอนโทรลเลอร์ป้อนไฟเพื่อให้มอเตอร์ทำงานมากขึ้น เฮ้ยแล้วอันนี้อะไรจัน อัน ทำ นี้ ไมมันดูแบบเทคนิชแนลมากครับดูน่าจะเป็นของเดิมของรถหรือเปล่า ใช่ใช่อันนี้เขาเรียกหม้อฮะ หม้อ ครับ หม้ออะไรจัน หม้อนี่พอผมบอกหม้อนี่ผมนึกภาพ นึกภาพจะดี หน้าตัวเองนะหม้อ หม้อลมครับ หม้อลม อย่าคิดไปไกลขนาดนั้น อ๋อ มันคือหม้อลม ครับอ๋อหม้อ หม้อ ล ล ม มเบรกหม้อลมเบรก อ้าวแล้วอย่างนี้ปกติอย่างหม้อลมเนี่ย ครับ มันจะต้องพ่วงกับเครื่องยนต์ แต่เครื่องยนต์ไม่อยู่แล้ว อ่า แล้วมันจะเอาอะไรมาส่งกำลังอาจารย์ ตอนนี้เราจะใช้มอเตอร์แวคกัมมอเตอร์ แวคคัมมอเตอร์ ทำหน้าที่เป็นแวคกัมเบรก เป็นไฟฟ้า เป็นไฟฟ้าแล้วครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า ก็คือไม่ได้ใช้แรงจากเครื่องแล้ว ครับ ก็พวกนี้ก็คือต้องโมดิฟายหมดนะ เพราะว่าของเดิมปกติเนี่ยอย่างพวกชุดแอร์คอมเพรสเซอร์เนี่ยพอเปลี่ยนเป็นไฟฟ้านะครับเขาก็เป็นคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าแทน ใช่ครับ อันนี้แบตเตอรี่ทั้งหมดกี่ลูกนะอาจารย์ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้านี่เราเห็นข้างบนเนี่ย2 ลูกนะแต่มัน3 ชั้นนะ 3 ชั้นว่ะ ก็คือ เนี่ยดูเนี่ย3 ชั้นนี่1 2 3 ก็คือ 6 ลูก 6 ลูก อันนี้อีกลูกหนึงเป็น อีกลูกหนึ่งเป็น7ผมถามหน่อยนะครับอาจารย์มีหลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยการที่เอาแบตเตอรี่เนี่ยมาติดตั้งไว้ข้างหน้ารถเนี่ยเวลาคนอุบัติเหตุชนเปี้ยงเนี่ยแบตเตอรี่ไฟจะรั่วคนขับรถเนี่ยจะเป็นไรไหมนะครับ ระบบเซฟตี้เรามีฮะมันจะมีโอเวอร์โหลดคอยตัดนะฮะแล้วก็มีคอนเนคเตอร์ซีนอยคอนเนคเตอร์ ก็มีเหมือนเซฟตี้คัทพูดง่าย เหมือนเซฟตี้คัทนะครับ ๆแบบว่าพอไฟมันอันไหนมันรั่วไหลเกินก็ตัดทันที ครับ มันจะไม่มีโอกาสที่จะดูดไหมอาจารย์ ไม่ดูดครับ และอะไรเนี่ยอาจารย์ผมเห็นไฟกระพริบอยู่ ตัวนี้ ย เป็น BMS ฮะ BMS จะทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่ management system อ๋อ ก็คือจะ ไฟกระพริบ ทำหน้าที่ คือบริหารไฟให้จ่ายไฟเท่าๆกัน ครับ EMS นะ แบบที่เห็นไฟกระพริบปั๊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 บ นี่นะครับ แบตเตอรี่ข้างหลังอีกโอ้ข้างหลังอีกประมาณกี่ลูกนะอาจารย์ หลาย6 ลูก 6 ลูก 1 2 นะครับ ข้างใน ใน อีก นี้4 ลูก ครับ โอ้ทำไมต้องใส่อย่างนี้ปิดอาจารย์ ขอเผื่อวางของ ถูกต้องฮะ ทั้งหมดนี่ก็คือประมาณ 89 กิโลวัตต์ อันนี้วิ่งระยะทางได้ไกลเท่าไหร่อาจารย์ ไม่น้อยกว่า 450 กิโลฮะ ได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่อาจารย์ ประมาณ 140 กว่าถึง 150 140 กว่าถึง 150 นะ ใครจะเห็นว่าคุณปู่ข้างนอกดูเก่าๆอย่างนี้ แม่งวิ่งฉิวนะครับ เอาแล้วนี่ชาร์จตรงไหนอาจารย์ ดูชาร์จ โอ้ยหาที่ชาร์จไม่เจอ โอ้เจอแล้ว นี่ เจอแล้ว นี่ อยู่นี่ อ๋อ นี่ชาร์จ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็น AC ชาร์จ AC ชาร์จครับ ประมาณถ้าใช้เวลาชาร์จเต็มเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ ถ้าไฟหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยชาร์จเต็มก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 ชั่วโมง โอ้ก็คืนนึงอ่ะพูดง่ายๆก็จอดนะเพราะปกติการที่จะชาร์จไฟคนที่ใช้อย่างเงี้ยมันก็คือ เอามาจอดใช้วันหนึ่งเนาะอันนี้วิ่งได้ 400 โล ครับ วันหนึ่งเต็มที่ในกรุงเทพก็คงไม่เกินสัก200 โลหรอกใครมันจะวิ่ง 200 โลนี่ก็ประมาณ100 โลก็ตีละชั่วโมงหนึ่งอะเนาะฉะนั้นผมว่าน่าจะไม่ถึงนะก็จอดชาร์จที่บ้านก็น่าจะเพียงพอนะครับ เพียงแต่ว่าก็รอให้จานพัฒนาระบบ DC ชาร์จนะครับจะได้แบบโอ้โหชาร์จได้เร็วขึ้นเพราะว่า DC ชาร์จเหมาะสำหรับชาร์จระหว่างทางนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ระยะทางมันเหลืออยู่แล้วก็ชาร์จที่บ้านก็เพียงพอนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปให้จานพาไปลองรถกันดีกว่านะครับถึงเวลาตื่นเต้นแล้วนี่นะครับดูภายในรถนะฮะนี่อาจารย์เขาทำใหม่นี่คือทำหล่อไฟเบอร์ขึ้นมาคือของเดิมเนี่ยอันนี้คือทำใหม่ขึ้นมาใช่ไหม ทำใหม่ อาจาร ขึ้ ย์ นมาครับ ใช่เพราะว่านี่แผงผมจำได้นี่เป็นตัวเลขโวลต์
บอกไฟนะครับแล้วก็ความเร็ว ความเร็ว ไอ้นี่อะไรอาจารย์ในฟ้า ความเร็ว ความเร็วเป็นดิจิตอล ครับ อ๋อไอ้ตรงนั้นก็คือตัวแบตเตอรี่ ครับ ชุดเกียร์นี่อาจารย์บอกว่าชุดเกียร์ทำใหม่ก็คือเหลือแค่ เดินหน้าถอยหลังโอ้โห เกียร์ว่างถอยหลัง สาม เกีย เกี ร์ ย พอ ร์ ถอย จ หลั บ งปุ๊บจอมองเห็นเฮ้ยน่านี่รถใครโอ้โหให้มันรู้ซะบ้างนะครับนี่อาจารย์บอกว่านี่เขาหล่อไฟเบอร์มาเหลือแค่ เอาไปหุ้มก็สวยแล้วอ่ะ หุ้มก็เสร็จแล้ว ไปหุ้มแบบหนังอ่ะเท่ๆอะ หุ้มให้มัน นะสีขาวๆเทาๆนะอาจารย์โอ้โหโคตรเท่อะนี่กระจกฟิล์มไม่ต้องใสๆดูหน้าคนขับด้วยไปเราไปลองรถดีกว่าอาจารย์ โอ ผม เค คาดเร็วระหว่างรอก็เปิด YouTube ไปนะครับช่องดังช่องนี้นะฮะผมเชื่อว่าใครๆก็รู้จักนะฮะนี่เวลดันการันตีนะครับเปิดแล้วนะครับช่องมาแล้วนะครับพิธีกรหน้าตาดีสาระดีกันด้วยนะฮะนี่ดูเงยหน้ามานี่โอ้โหเดี๋ยวเราต้องมาลองเดี๋ยวเปิด Google Map ฮะมาวัดความเร็วเลยดีกว่าโอ้ตอนนี้116แล้ว117แล้วนะครับนี่118โอ้โหอาจารย์ครับโอ้นี่นะฮะความเร็วนะครับนี่100 กว่าแล้วนะครับ100 กว่าโอ้ข้างหน้านี่ดูแล้วเสียวแทนนะครับโอ้เดี๋ยวจะลองขอสลับอาจารย์ขับนะอยากลองเทสฟิลลิ่งนะฮะรถลักชัวรี่แบบนี้นะฮะดูข้างนอกอาจจะเป็นรถคุณปู่จริงๆนะแต่ว่าแม่งแรงขอสักรอบนะอาจารย์ โอเคเชิญนะเชิญ เสียวเหมือนกันซัดเลยนะอาจารย์ค่อยๆไป กดมิดเลยได้เพราะว่าก ดมิดเลยได้เพราะว่ามันค่อยๆไปใช่ไหม ใช่ใช่มันค่อยๆปล่อย ไอ้นี่ไฟเลี้ยว ไปเลี้ยว ก้านนี้นะอาจารย์ ครับ โอ้เก่งก็ถือว่าด้วยน้ำหนักของตัวรถนะตอนออกตัวเนี่ยมันก็จะนิดนึงนิดนึงแต่พอเริ่มออกตัวแล้วรู้สึกว่าว่ะกำลังมอเตอร์มันได้แต่วงมาลัยมันดูซิ่งมากเลยนะอาจารย์มันดูแบบไม่มันแบบว่ารถเรโทรนะฮะอาจารย์มันคอนทราสต์มากมันคอนทราสต์กันไปนิดนึงนะอาจารย์แล้วแบบพวงมาลัยมันเล็กๆอ่ะหรือผมขับรถกระบะมันเลยแบบรู้สึกแบบไอ้นี่บอกมาค่อยๆนะนี่ปั๊มลมทำงานนะฟ้าครับแต่เข้าโค้งก็นิดนึงนะพอพวงมาลัยมันเล็กมันเลยต้องแบบออกแรงนิดนึงแต่ก็โอเคนะเข้าโค้งนะมันก็รู้สึกว่ามันมีความนุ่มอาจารย์สมเป็นรถลักชัวรี่นะฮะแต่แค่ไม่ถูกใจแฮนด์ไอ้พวงมาลัยได้มันรู้สึกไม่ใช่อาจารย์ผมเป็นคนนั่งผมรู้สึกว่ามันสบายกว่าแต่นั่งสบายอาจารย์เนี่ยคนขับรู้สึกว่าขับอย่างนี้เรื่อยๆนะใช่ไม่ขับทางไกลนี่แบบรู้สึกว่าโอเคไม่แบงแบบไม่เหนื่อยอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้สั่นด้วยนะพอมันเป็นไฟฟ้ากับเสียงลมนะนี่ถ้าเสียงลมเยียบได้นี่ผมว่าเนียบเลยนะอาจารย์ใช่ฟังแต่เสียงมอเตอร์ฟังเสียงนี่แบบมอเตอร์ไม่ได้ยินมอเตอร์มันจะดังเหมือนรถ BTS อ่ะเนาะเดี๋ยวก็ลองอัดดูนะนี่ก็คือเหยียบมิดเลยนะนี่กดมิดนะแล้วมันจะค่อยๆเพิ่มมันเหมือนค่อยๆมามันเหมือนเครื่องเช็คออฟอ่ะมันจะค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยมันจะวีขึ้นไปเรื่อยรู้ทีคือบินแล้วลอยแบบนี้แป๊บๆแม่งเหมือนเครื่องยนต์แบบไอ้นี่นะเหมือนไอ้ผมตอนขับเทน่านิสสันเทน่า2.4 โวลต์2.4 วาล์ว2,400 ซีซีแล้วอัดแบบแป๊บๆแม่งลอยขึ้นนี่แบบแป๊บแต่แป๊บแม่งขึ้นความเร็วนะอาจารย์ใช่แป๊บนี่100 กว่านะเข้าคันนี้นะไปห้างนะอาจารย์แล้วถอยเข้าซองจอดเสียบชาร์จไฟฟ้านะรอแซนอาจารย์บอกได้คำเดียวว่ารอครับตอนนี้ผมจะทำคอนเซปต์เรื่องของ DC ชาร์จไว้บนหลังคาบ้านที่สำนักงานบริษัท EV Car Thailand มาเสร็จแล้วก็รถใครแล้วแต่ที่วิ่งผ่านมาแถวนี้สามารถมาชาร์จฟรีได้ผมมีคอนเซปต์ตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นแพทเทิร์นเป็นตัวอย่างรูปแบบให้กับคนอีกจำนวนมากที่เอาไปทำไว้บนหลังคาบ้านแล้วก็เอาไฟมาให้คุณฟรีๆอย่างนี้มันเป็นการแชร์เป็นการช่วยเหลือกันดีครับอาจารย์แล้วมันเป็นการส่งเสริมให้คนหันมาใช้ไฟฟ้ามากขึ้นครับ
สุดยอดครับ มันมากนะครับ มันมาก ลองคันนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยรถหนักขนาดนี้ แต่วิ่งได้สมรรถนะแบบกำลังเครื่องเหลือเฟือ ครับ เมื่อกี้เห็นนะฮะแล้วสูงสุดเราวิ่งได้ประมาณ 130 ครับ ประมาณ 130 กว่าถึง100เกือบ140 นะครับ ถามเลยครับอาจารย์คันนี้เนี่ยงบอยู่เท่าไหร่ฮะทำเอาเท่าระบบไฟฟ้าเนี่ยถ้ามีคนแบบว่าอยากได้แบตเตอรี่อย่างนี้89กิโลวัตต์อัลมอเตอร์มอเตอร์ตัวนี้มันอาจจะโอเวอร์นิดนึงเพราะว่าอาจารย์เอาชุดเกียร์ออก ครับ หรือเผื่อบางคันมันอยากจะเอาชุดเกียร์เดิมออกเนี้ยแล้วมาเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ยงบอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ เฉพาะสเปคนี้รถคันนี้นะฮะงบประมาณอยู่ที่8กว่า800,000 กว่า อย่างที่บอกนะว่าคันนี้เจ้าของรักรถมาก แล้วก็ต้องบอกเป็นรถมากกว่ารถเนาะเพราะว่าบางคนบอกเฮ้ย800,000 กว่าบาทกูซื้อกันใหม่ แต่บางคันมันหาไม่ได้แล้วเขาต้องเข้าใจก่อนเพราะว่าเขาขับคนเดียว และรถมันตั้งแต่ปีมันเป็นของสะสมเนาะ ครับ มันมีความหมายกับชีวิตเขานะฉะนั้นไอการลงทุนแค่800,000แล้วทำให้รถคืนชีพกลับมาได้เนี่ยอันเนี้ยสำคัญก็นี่แหละครับคือคอนเซปต์ของ Retro Go EV นะฮะในรายการใหม่วันนี้นะฮะก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงว่าการเอารถแบบนี้คลาสสิกที่มันอาจจะหาไม่ได้อีกแล้วเอากลับมาคืนชีพให้มาวิ่งได้ด้วยพลังงานสะอาดอ่ะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้เลยหรือถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ Google นะฮะสามารถเอามาพูดคุยมาปรึกษามาให้อาจารย์ตีราคาให้คร่าวๆได้นะครับผมเชื่อว่าคนน่าจะชอบเนาะก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเก็บมาฝากนะเดี๋ยวฝากติดตามใน Retro Go EV ในตอนหน้านะครับ